Hello, I'm Andrew Biggs and this is the Big Story สวัสดีครับผม Andrew Biggs ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Big Story สำหรับวันอาทิตย์นี้ครับเป็นยังไงบ้างครับท่านผู้ฟังสบายดีไหมครับพร้อมที่จะฝึกภาษาอังกฤษกับผมวันนี้เราจะไปที่ประเทศที่ผมเชื่อว่าเราไม่เคยไปมาก่อนนะครับรายการนี้เราจัดได้เกือบ10 ปีแล้วครับแต่ว่าเราไม่เคยพูดถึงเมืองประเทศโบลิเวียครับซึ่งเป็นเมืองในอเมริกาใต้ตอนกลางครับมันจะอยู่ฝั่งซ้ายๆเลยครับโบลิเวียครับมันจะมีเทือกเขาชื่อแอนดีสที่โด่งดังครับผมเองก็ไม่เคยไปที่อเมริกาใต้เลยแต่เรื่องที่เราจะพูดถึงวันนี้เป็นเรื่องที่ค่อนข้างจะสยองขวัญนะครับอาจจะขยะแขยงสำหรับบางคนนะครับมันเกี่ยวกับผู้หญิงคนหนึ่งที่ไปที่ร้านขายร้านอาหารนะครับแล้วก็สั่งแฮมเบอร์เกอร์ในที่สุดก็มาแล้วก็เริ่มทานนะครับแล้วก็พอทานครึ่งหนึ่งนะครับครึ่งเบอร์เกอร์แล้วครึ่งชิ้นนั้นเขาค้นพบอะไรที่ไม่คาดคิดเลยครับภายในแฮมเบอร์เกอร์นั้นครับนั่นก็คือนิ้วของมนุษย์เราครับหรือที่เราเรียกว่า a human fingerเขาค่อนข้างจะตกใจมากเลยครับหวาดกลัวแล้วก็ตะโกนดังตำรวจก็ถูกเรียกครับปรากฏว่ามันมาจากมันเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นเมื่อ 2-3 วันก่อนนะครับที่โรงงานที่ผลิตเนื้อนะครับที่จริงก็เป็นโรงงานที่บดเนื้อให้มันเป็นละเอียดเพื่อที่จะทำเป็นแฮมเบอร์เกอร์แล้วมีคนงานคนหนึ่งครับที่ใช้เครื่องบดซึ่งเกิดปัญหาข้อผิดพลาดแล้วก็เขาเสียนิ้ว2 นิ้วเลยครับไปที่โรงพยาบาลก็โอเคไม่มีปัญหาเขาคิดว่าเขาได้เก็บนิ้วทั้งคู่ครับแล้วก็เนื้อที่เขาบดในขณะนั้นเขาทิ้งหมดแต่แสดงว่าเขาไม่ได้ทิ้งไม่หมดนะครับเขาทิ้งไม่หมดเพราะว่าในที่สุดนิ้วหนึ่งของผู้ชายคนนี้ก็มาในแฮมเบอร์เกอร์ครับอันนี้ก็คือสิ่งที่เขาค้นพบครับหลังจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นรัฐบาลของโบลิเวียบอกว่าเขาจะตั้งคณะกรรมการสอบสวนเขาเหมือนประเทศไทยของเราครับเวลามีอะไรเกิดขึ้นวัวหายล้อมคอกครับเขาไปตั้งคณะกรรมการก่อนขอโทษนะครับหลังเหตุการณ์นะครับเพื่อที่จะสรุปอะไรก็ไม่รู้ส่วนใหญ่แล้วก็หายไปเลยใช่ไหมครับข่าวเราก็ไม่ค่อยได้รู้เลยว่าคณะกรรมการได้สรุปอะไรอันนี้คือข่าวที่เราจะพูดถึงในเบรกที่2ของเราใน Big Story แต่ว่าก่อนที่จะพูดถึงหรือจะอ่านข่าวนี้เรามาดูคำศัพท์ที่เกี่ยวข้องเราจะได้เข้าใจเรื่องมากขึ้นครับแล้วก็พอฟังรายการเสร็จแล้วไปที่เว็บไซต์ของผม andrewbiggs.com ครับ andrewbiggs.com แล้วที่เว็บไซต์นี้ครับก็สามารถที่จะดูย้อนหลังหรือสมัครเป็นสมาชิกของเราด้วยนะครับไม่แพงนะครับก็เป็นคอร์สเรียนภาษาอังกฤษต่ำกว่า 1,000 บาทนะครับประมาณ900กว่าแล้วก็600 500ก็มี300ก็มีครับเรามาดูคำศัพท์ที่น่าสนใจ finger ในภาษาอังกฤษก็คือนิ้วครับ finger finger สิ่งที่ผู้หญิงคนนี้ค้นพบก็คือ human finger human human ก็แปลว่าของมนุษย์เรา find แปลว่าพบครับถ้าคุณ find อะไรบางอย่างครับ find แสดงว่าคุณพบสิ่งนั้น woman finds human finger ก็คือผู้หญิงได้พบนิ้วของมนุษย์ inside hamburger ภายในแฮมเบอร์เกอร์ล่ะครับ inside ก็คือภายใน inside ผู้หญิงคนนี้นะครับก็ค่อนข้างจะตกใจมากเลยครับแล้วก็หวาดกลัวรู้สึกหวาดกลัวเขาใช้คำว่า horrified ครับ horrified แปลว่ากลัวมากๆมันไม่ใช่ scared ครับ scared ที่เราอาจจะรู้จักอยู่แล้วที่แปลว่ากลัว scared มันยิ่งไปกว่านั้นอีกนะครับมันยิ่งกว่า scared ก็คือ horrified horrified horrified
เขาก็เรียกเขาว่า a horrified woman ครับก็ได้พบ human finger ครับเมื่อสักครู่นี้เราใช้คำว่า find ครับ find ในความหมายว่าค้นพบมีอีกคำหนึ่งที่เราชอบใช้ครับในความหมายนี้แต่ว่ามันจะฟังทางการมากกว่านั่นคือ discover ครับ discover to discover ก็แปลว่าค้นพบอะไรบางอย่างในคราวนี้ก็เป็นนิ้วของมนุษย์เราครับภายในแฮมเบอร์เกอร์ที่เขากำลังทานอยู่ครับในคราวนี้เขาพูดถึงสิ่งนี้ก็คือ unexpected addition ในภาษาอังกฤษก็คืออะไรที่เพิ่มเติมอะไรสิ่งที่คุณได้รับที่เพิ่มที่อาจจะไม่ได้คิดว่าจะได้รับครับก็เป็น addition ครับ unexpected ก็คือซึ่งไม่คาดคิดไม่คาดหวังว่าจะได้ครับ unexpected มาจากคำว่า expect ในภาษาอังกฤษที่แปลว่าคาดการณ์ unexpected จึงหมายถึงซึ่งไม่คาดว่าจะรับสิ่งนั้นเลยครับแล้วรูปภาพนะครับของแฮมเบอร์เกอร์นี้ก็ went viral ในภาษาอังกฤษนะครับก็ go viral ก็แปลว่าไปทั่วในโซเชียลออนไลน์ครับทุกคนก็ retweet push ตามนะครับก็คือ to go viral viral ครับ to go viral ก็คือ quickly ก็คืออย่างรวดเร็วครับมันไปกันทั่วเลยนะครับไปทั่วเพราะว่ามันเป็นเรื่องที่แบบน่ากลัวมากเลยครับสุดท้ายครับ meat grinding factory ในภาษาอังกฤษ grind grind แปลว่าบดนะครับ meat grinding ก็คือบดเนื้อให้มันเป็นเนื้อบดนะครับเพื่อที่จะทำเป็นแฮมเบอร์เกอร์ครับก็เป็น factory คือโรงงาน factory meat grinding factory โรงงานซึ่งในจะบดเนื้อนะครับให้ละเอียดเราพักกันสักครู่นะครับกลับมาเราจะดูข่าวนี้นะครับที่น่ากลัวมากเลยครับผู้หญิงก็กินแฮมเบอร์เกอร์แล้วก็พบนิ้วของมนุษย์สักครู่ครับ A horrified woman discovered a human finger inside a burger she was eating. The unnamed Bolivian woman was halfway through her hamburger when she found the unexpected addition. Pictures of the hamburger at a restaurant in Santa Cruz, Bolivia, quickly went viral. Police say the finger was from a worker who lost two fingers last Friday. One of the workers at the meat grinding factory, which supplies burgers to 20 restaurants in the area, had lost two fingers while operating a cutting machine. He was immediately taken to hospital, but it appears at least one of his fingers was never recovered. Bolivia's government has since opened an investigation into the incident. จบข่าวนะครับเกี่ยวกับผู้หญิงที่กินแฮมเบอร์เกอร์แล้วก็พบนิ้วของมนุษย์ที่อยู่ภายในหลังจากที่ทานครึ่งหนึ่งแล้วเรามาดูทีละประโยคครับ A horrified woman discovered a human finger ผู้หญิงที่แบบรู้สึกกลัวหวาดกลัวมากเลยสยองขวัญก็ได้พบนิ้วของมนุษย์ inside the burger she was eating ภายในแฮมเบอร์เกอร์ที่เขากำลังทานอยู่ The unnamed Bolivian woman was halfway through her hamburger when she found the unexpected addition. Unnamed Bolivian woman ผู้หญิงจากประเทศโบลิเวียซึ่งเราไม่ทราบชื่ออันนี้ก็คือ unnamed Bolivian woman เขาไม่ประสงค์ที่จะบอกชื่อ was halfway through her hamburger ความหมายก็คือเขาทานแฮมเบอร์เกอร์ครึ่งหนึ่งนะครับ halfway through สามารถออกเสียงเป็น halfway through ได้ halfway through her hamburger ก็คือทานครึ่งหนึ่งแล้วครับwhen she found the unexpected addition เมื่อเธอพบสิ่งเพิ่มเติมที่ไม่คาดคิดครับ find found ครับก็คือกริยา3ช่องของค้นพบนะครับก็คือ find Pictures of the hamburger at a restaurant in Santa Cruz, Bolivia quickly went viral ก็คือรูปภาพของแฮมเบอร์เกอร์นี้ที่ร้านอาหารที่เมือง Santa Cruz ประเทศโบลิเวียก็ไปทั่วอย่างรวดเร็ว quickly went viral. Police say the finger was from a worker who lost two fingers last Friday.
police say ในภาษาอังกฤษเราชอบพูดวลีนี้ตลอดในข่าวภาษาอังกฤษก็คือตำรวจบอกว่า the finger was from a worker นิ้วนี้มาจากคนงาน worker ครับ work แปลว่าทำงาน worker er ก็คือคนงานครับ who lost 2 fingers last Friday ซึ่งเสียนิ้ว2 นิ้วเมื่อวันศุกร์ที่แล้วภาษาอังกฤษ lose lost ครับ lose ก็คือทำหายเสียที่นี่ครับ 2 fingers ก็คือนิ้ว2 นิ้วครับ last Friday ครับเมื่อวันศุกร์ที่แล้ว one of the workers at the meat grinding factory which supplies burgers to 20 restaurants in the area had lost 2 fingers while operating a cutting machine one of the workers ก็คือคนงานหนึ่งในกลุ่มคนทำงาน at the meat grinding factory ที่โรงงานบดเนื้อ which supplies burgers to 20 restaurants in the area ซึ่งส่งเบอร์เกอร์ไปที่ร้านอาหาร20 ที่20 แห่งในบริเวณนั้น had lost 2 fingers ได้เสียนิ้ว2 นิ้ว while operating a cutting machine while ในภาษาอังกฤษแปลว่าขณะครับ operating ก็คือควบคุม a cutting machine เครื่องจักรซึ่งจะบดเนื้อนะครับ he was immediately taken to hospital เขาถูกส่งที่โรงพยาบาลทันทีครับ immediately ก็คือทันที I-double-M-E-D-I-A-T-E-L-Y he was immediately taken to hospital but it appears at least one of his fingers was never recovered แต่มันดูท่าทางจะว่า1 นิ้วเขาไม่ได้พบเลยครับในภาษาอังกฤษนะครับ recover เป็นคำศัพท์ที่เราต้องรู้จักนะครับ recover ครับ R-E-C-O-V-E-R ครับก็คือกู้ก็ได้ครับพบอีกครั้งหนึ่งหลังจากที่เราหายครับก็คือ recover never recover ก็หาไม่เจอเลยครับ Bolivia's government รัฐบาลของเมืองโบลิเวีย has since opened an investigation into the incident ได้เปิดการสืบสวนนะครับเกี่ยวกับเหตุการณ์นี้คำศัพท์ที่น่าสนใจในประโยคนี้คือ incident ครับ I-N-C-I-D-E-N-T ก็คือเหตุการณ์ Bolivia's government has since opened an investigation into the incident ตั้งแต่เหตุการณ์นี้เขาได้เปิดan investigation นะครับการสืบสวนเรามาอ่านอีกครั้งหนึ่งนะครับ Are you ready? Let's go. A horrified woman discovered a human finger inside a burger she was eating. The unnamed Bolivian woman was halfway through her hamburger when she found the unexpected addition. Pictures of the hamburger at a restaurant in Santa Cruz, Bolivia, quickly went viral. Police say the finger was from a worker who lost 2 fingers last Friday.One of the workers at the meat grinding factory, which supplies burgers to 20 restaurants in the area, had lost 2 fingers while operating a cutting machine. He was immediately taken to hospital, but it appears at least one of his fingers was never recovered. Bolivia's government has since opened an investigation into the incident. จบข่าวนะครับมันจะแสดงว่าคืนนี้นะครับไม่ทานแฮมเบอร์เกอร์แน่ๆเลยครับข้อมูลเหล่านี้ครับอยู่ที่เว็บไซต์ของผมครับ andrewbiggs.com ครับสามารถที่จะดูย้อนหลังได้รายการที่ของเรานะครับซึ่งเขาจะเรียกว่า podcast ในเว็บไซต์ครับนอกจากนี้ก็สามารถสมัครเป็นสมาชิกของคอร์สของเรานะครับไม่เกิน 1,000 บาทครับก็คือคอร์สเรียนภาษาอังกฤษรับรองจะสนุกครับและจะได้ผลนะครับมีทั้งวิดีโอมีทั้งทำควิสสนุกดีนะครับสำหรับวันนี้ก็หมดเวลาแล้วครับหวังว่าทุกคนจะมีความสุข stay safe as well stay safe and be happy and have a wonderful weekend what's left of it and we'll see you next week on the big story goodbye